โดสวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมาทำก็ขอสกุชชี่นะคะเราเคยทำไปแล้วนะคะแล้วก็มาทำใหม่นะคะเพราะว่าอันนั้นเราทำไม่ดีเองแล้วก็จะมาทำใหม่นะคะค่ะแล้วก็เราไม่มี32ตัวนะคะกดทำโทษนะคะถ่ายคลิปนะคะแล้วก็32ตัวนี้เราจะไม่บอกว่ามีตัวไหนบ้างนะคะก็เพื่อนๆก็สามารถไปดูกันเราเองเนาะเพื่อนๆก็อาจจะดูเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูตัวแรกกันเลยค่ะตัวแรกนะก็จะเป็นไก่เอาไข่ค่ะนี่นะคะไก่เอาไข่จุดเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปก็จะเป็นไก่อีเล็กนะคะที่ตัวนี้จะไม่ค่อยได้รีวิวเลยนะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปนะก็จะเป็นพิมพ์พับนะคะถ้าตัวไหนไม่มีนะคะคือเราไม่มีเยอะมากๆเลยถ้าตัวไหนไม่มีเราก็จะข้ามไปนะคะนี่ข้อควายพิมพ์พับนะคะเดี๋ยวไปดูตัวที่ซีกันเลยค่ะถูกแล้วล่ะตัวที่4นะก็จะเป็นตัวที่มาใหม่ละตัวชูครีมมันเองนะชูครีมอันนี้เป็นลิปฟิตนะเห็นไหมโอเคงั้นไปดูตัวที่5กันเลยค่ะตัวที่5นะคะจากช้างก็ไปเลยค่ะไม่มีเลยค่ะแล้วก็มาโนเนนะคะแล้วก็มาโดเด็กค่ะโดนัชนะคะไม่มีเยอะมาก32ตัวนะไม่มีนะคะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปนะก็จะเป็นเต่าค่ะก็จะเป็นเต่านั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นบันนะคะก็จะเป็นบันนะคะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปนะคะจะเป็นปังปอนสีชมพูค่ะรู้สึกแบบปังปอนนะคะปังปอนนะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวพ่อพันธุ์ก็จะเป็นแพนด้าค่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปนะคะจะเป็นมาค่ะจะเป็นเนี่ยนะมีแท็กนะคะมิเนียนเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปนะคะจะเป็นหอยหีบก็จะเป็นแฮดค่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นอ่างนะคะอีคิรุค่ะไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปนะเป็นตัวสุดท้ายค่ะฮอนคูตาโต้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะเราไปดูบทลงโทษกันเลยนะคะบทลงโทษนะคะเราอาจจะง่ายๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าบทลงโทษพี่พันธ์เนี่ยเขาตั้งขึ้นมายังไงนะคะเราขอทำเองคิดเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษกันเลยค่ะก็บทลงโทษนะคะก็คือเอาสกุชชี่นะคะที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะคะไปเทใส่หัวแล้วโหนี่นะเป็นเราก็ใส่ตะกร้าแล้วนะคะเดี๋ยวเป็นสกุชชี่ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นี้นะคะเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะดูดิเพื่อนดูดิโอ้เต็มเลยอ่ะนี่เลยก็เรามีบทลงโทษ2 อันนะคะก็คือเอาสกุชชี่วางไว้บนหัวนะคะเท่ากับอย่างที่เราไม่มีเลยคือแต่ต้องเป็นตัวแรกนะคะเราไม่มี32แล้ว3เป็นตัวแรกนะคะแล้วก็จะเอาสกุชชี่มา3 ชิ้นนี่เลย
แล้วก็นับถึง30 นาทีนับถึง30 วินะคะไปเริ่มนับก็เลยค่ะอุ้ย8 9 10 11 12 13โอ้ยเอาใหม่โอเคเอาใหม่ดีกว่ามันหล่นเองเราเอาทีละชิ้นด้วยกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหล่นเนาะเอา3 ชิ้นดีกว่าแค่2 ชิ้นพอก็คือ2 ชิ้นเอาชิ้นเดียวนะคะชิ้นละ10 วินะคะ1 2 4 5 6 7 8 9 10ไปก็จะเป็นชิ้นนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าเพื่อนชอบและอยากกดติดตามเลยนะก็อย่าลืมกดติดตามไปกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ